สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เวทแม็กชาแนลกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ซิลกันนะครับผมมาเริ่มกันที่พาสซีฟสกิลนะครับผมสำหรับตัวซิลเมื่อใช้สกิลโดนฮีโร่ศัตรูเมื่อไหร่เนี่ยมันจะติดสแต็กบนหัวนะครับผมเมื่อทำการสแต็กครบ3ครั้งและทำการโจมตีปกติใส่ตัวที่สแต็ก3จะทำการรีเซ็ตสกิล2ทันทีแล้วก็ได้ดาเมจจากการสแต็กระเบิดด้วยต่อมาคือสกิลที่1นะครับเป็นการปามีดคู่ออกไปเมื่อถูกศัตรูจะทำการสโลว์ศัตรูและเกิดดาเมจขึ้นโดยดาเมจที่เกิดขึ้นจะเกิด2จังหวะนะครับในจังหวะที่มีดลอยไปและมีดลอยกลับส่วนใหญ่เราจะใช้คอมโบกับสกิลที่2นะครับในการพุ่งไปเพื่อลดระยะในการเด้งกลับของมีดนะครับมันจะทำให้ครบ3สแต็กในขณะที่เรากดตีพอดีก็สำหรับสกิลที่2ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการเทเลพอร์ตไปยังเป้าหมายถ้าโดนศัตรูจะเกิดดาเมจขึ้นแล้วก็ได้สแต็ก1สแต็กนะครับต่อมาเป็นสกิลอัลติเมทนะครับเป็นการกดเพื่อเข้าสู่สภาวะอมตะและทำการฟันฮีโร่ศัตรูทุกการฟันโดนฮีโร่ศัตรูนะครับจะได้สแต็กด้วยรวมไปถึงในจังหวะที่กดอันตินะครับศัตรูจะติดใบ้ทันทีส่วนรูนนะครับใช้ Awake Strain Spirit นะครับผมส่วนไอเทมและพลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะเอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับในการฟาร์มเนี่ยการลากคีปมาให้ชนกันในระยะนี้นะครับเราจะสามารถฟาร์มได้2กองพร้อมกันเลยเอาละต่อมานะครับในแรงไม่สูงมากนะครับในการเลือกตำแหน่งเล่นอาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจนะครับผมมันเกิดขึ้นได้ประจำสม่ำเสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งที่น่าจะทำการแบกได้ดีที่สุดเลยนะเอาจริงๆผมมองไปที่ตำแหน่งจังเกิลนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมีหน้าที่ไปเติมได้ทุกเลนเลยนะครับรวมไปถึงนะครับตำแหน่งจังเกิลเนี่ยจะมีดาเมจในตัวเองแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จะแบกได้ดีที่สุดก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ตำแหน่งป่าโดนเลือกทับลายกันค่อนข้างบ่อยแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับที่ป่านั้นจะเป็นตำแหน่งคอหลักสำคัญอย่างเดียวเพื่อนร่วมทีมก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดตำแหน่งป่าโดนป่วนยับแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนร่วมทีมไม่ยอมมาช่วยตัวป่าก็ยับได้เหมือนกันเกมก็จะถูกหยุดในทันทีเกมถูกหยุดทันทีเนี่ยหมายความว่าเราโดนป่วนจนไม่สามารถที่จะไปเดินเกมให้เพื่อนได้นั่นเองแล้วทำให้ทีมเสียเปรียบไปเรื่อยๆจนกระทั่งอีกทีมโถมเข้ามาชนะทีมเราได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเดินเกมให้ไวเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมเพราะว่าในแรงนี้เนี่ยศัตรูจะไม่ค่อยระวังตัวสักเท่าไหร่นะครับเหมือนเมจเนี่ยเขาจะยืนค่อนข้างแหลมเลยและเรื่องหนึ่งก็คือแรงนี้เขาจะไม่ค่อยดูมินิแมปกันนะครับแล้วเวลาบวกเนี่ยเขาจะบวกกันสุดตัวแทบจะทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าไปในจังหวะเก็บตกได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยครับเข้าไปในจังหวะที่เขาบวกไฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะไม่มีสกิลเหลือแล้วนะในช็อตนั้นแหละเราเข้าไปสามารถเก็บคิวได้เรียงตัวได้เลยเอาละครับมาพูดถึงความสามารถของตัวซิลกันดีกว่านะครับตัวมันมีอมตะนะครับถ้าเกิดแรงไม่สูงมากเนี่ยถ้าเขายืนกระจายกันเขาจะรับมือยากนะครับสำหรับตัวซิลมันสามารถเลือกโซโล่คิวตัวไหนก็ตามได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวบางๆก็นั่นแหละครับถ้าเกิดใครสามารถเล่นซิลได้ช่ำชองนะครับสำหรับแรงนี้สามารถไต่แรงได้สบายๆเลยนะครับผมแต่ก็มีข้อควรระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าตัวไหนก็ตามเข้าไปในดงไฟเมื่อไหร่อีกทีมจะยัดทุกสกิลออกมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องรอจังหวะดีๆนะครับในจังหวะที่ศัตรูใช้สกิลไปหมดแล้วค่อยเข้าไฟแต่ในจังหวะเมื่อสักครู่นะครับเป็นจังหวะบังคับไฟนะครับทำให้เรารับเละกันเลยทีเดียวก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับผมเพราะว่าทีมเราสามารถสังหารทีมศัตรูได้มากกว่านั่นเองก็ถือว่าคุ้มนะครับในจังหวะนี้หลังจากนี้เราก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับผมถ้าเดินผ่านอ็อบเจกต์อะไรก็ตามนะครับเก็บไปตามทางได้เลยเพราะว่าตัวดาเมจของซิลนั้นสามารถเก็บอ็อบเจกต์ได้ค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าก็เช่นเคยนะครับสำหรับตัวซิลไม่ว่าจะใช้คอมโบครบแค่ไหนก็ตามถ้าเกิดเราไปติดสตันกลางวงไฟเนี่ยก็ตายได้เหมือนตัวอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าตัวซิลค่อนข้างบางมากนั่นเองแต่ถ้าช็อตนี้เราไม่ติดสตันนะครับจะเห็นได้ว่าตัวซิลมี mobility ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะต่อคอมโบสแต็กได้อย่างต่อเนื่องอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับแรงประมาณนี้นะครับจะเกิดทีมไฟท์กันบ่อยและถี่มากสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูมินิแมปตลอดเวลานะครับผมในจังหวะที่เพื่อนเราโดนโถมใส่เนี่ยแล้วเราสามารถไปเก็บตกได้ก็จะเป็นประโยชน์ทำให้เราสามารถชนะทีมไฟท์ตรงนั้นได้อย่างง่ายดายเลยนะครับเพราะว่าอีกทีมจ่ายสกิลใส่เพื่อนเราไปหมดแล้วเนี่ยแหละครับด้วยความสามารถของตัวซิลนะครับมันมีอมตะนั่นเองทำให้เราสามารถเข้าไปไดส์ศัตรูได้อย่างปลอดภัยนะครับในจังหวะแรกหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสแต็กเราครบแล้วสามารถเก็บสแต็กระเบิดได้เนี่ยเราจะสามารถรีเซ็ตสกิล2และหนีออกมาจากวงไฟตรงนั้นได้อย่างง่ายดายเหมือนกันจะสังเกตได้ว่าอันติของซิลนั้นคูลดาวน์ค่อนข้างไวนะครับในจังหวะที่เราอันติไม่มีนะครับก็พยายามเล่นเซฟนิดนึง
แต่ตราบใดที่เรามีอันติแล้วศัตรูอยู่เดียวๆเราสามารถเข้าไปโซโล่ได้เลยนะครับถ้าตัวนั้นเป็นตัวบางๆก็หลังจากทีมไฟท์เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาฟาร์มต่อได้เลยนะครับในการที่เราสามารถฆ่าคีปได้ไวนะครับผมเราจะสามารถรีเลือดกับคีปได้เหมือนกันนะต่อให้เรายังไม่มีเวทแวมไพร์ก็ตามแต่ถ้าเราเจ็บหนักขนาดนี้เนี่ยคือต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับก็กลับบ้านไปรีเลือดดีๆก็ได้นะครับผมแล้วค่อยกลับมาทีมไฟท์ต่อแต่ในช็อตนี้นะครับผมแอบกักอันติไว้นิดนึงนะครับทำให้ศัตรูลากผมเข้าไปลึกกันเลยทีเดียวค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปตามก็ได้นะครับในช็อตนี้ก็ในจังหวะศัตรูวิ่งไล่มานะครับพยายามปาสกิล1ดักไว้นะครับผมสกิลนี้สามารถสโลว์ศัตรูได้ถึง 50% เลยนะครับศัตรูจะไม่สามารถไล่เราได้ง่ายๆก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดเราเจ็บหนักแล้วนะครับกลับไปรีเลือดก่อนเสมอนะครับผมก็ในแรงประมาณนี้นะครับก็จะไม่ค่อยจะมีการดันคีปสักเท่าไหร่นะครับทำให้เราจำเป็นจะต้องกลับมาเคลียร์เองทุกๆเลนนะครับผมแต่ก็มีบางช็อตเหมือนกันเพื่อนอยากมาการป้อมเหมือนกันแต่ว่าด้วยความสามารถของทีมเราไม่สามารถสู้อีกทีมได้นั่นเองเราจำเป็นจะต้องกลับมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับไม่ว่าเราจะไปแยกดันอยู่ที่ไหนหรือไปโซโล่เพลย์ตรงไหนก็ตามไม่อย่างนั้นทีมก็จะแพ้ไปในที่สุดนะครับเพราะว่าเกมมันต้องเล่นเป็นทีมนะครับผมก็ถ้าเดินผ่านอ็อบเจกต์อะไรก็หยิบติดไม้ติดมือไปด้วยเสมอนะครับหลังจากนั้นก็ไปที่เลนถ้าเกิดมีฮีโร่สตรูหลุดมาเนี่ยเราก็หาเรื่องเขาได้เลยนะครับสำหรับตัวซิลมันค่อนข้างปลอดภัยนะครับถ้าสตรูอยู่เดียวๆถ้าเกิดเราสามารถฟาร์มจนเกมนำได้ประมาณนึงแล้วนะครับผมตัวเราสามารถยืนลำหน้าได้เลยนะครับถ้าเกิดศัตรูไม่ได้อยู่รวมกัน5ตัวเพราะว่าตัวซิลเนี่ยมีประสิทธิภาพในการโดดหนีได้เพราะว่าสกิล2โดดค่อนข้างไกลเลยในกรณีถ้าพลาดหรือใช้เป็นการต่อจังหวะเข้าไปในทีมไฟก็ได้นะครับผมก็พยายามปามีดให้ติด2สแต็กให้ได้นะครับถ้าเกิดปาไม่ได้2สแต็กนะครับไม่ต้องกระโดดเข้าไปในทีมไฟนะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีสกิลไว้โดดออกถ้ารู้สึกว่าเกมนำประมาณนึงแล้วนะครับเรามากดดันเพื่อเอาป้อมฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมพยายามให้เพื่อนร่วมทีมมาสนใจเราด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถดันป้อมได้ด้วยตัวคนเดียวแน่นอนถ้าเราของนำประมาณนึงแล้วนะครับเราสามารถเดินนำเพื่อนเข้ามาเปิดไฟให้เพื่อนได้เลยนะครับรวมไปถึงต้องดูมินิแมปด้วยนะครับว่าเพื่อนตามมาด้วยหรือเปล่าถ้าเพื่อนไม่ได้ตามนะครับก็พยายามเชิงเซฟไว้นิดนึงแต่ถ้าเพื่อนตามมาอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะโดดเข้าไปแบบสุดตัวได้เลยก็เช่นเคยนะครับหลังจากสังหารศัตรูไปทั้งหมดแล้วนะครับพยายามเอาป้อมศัตรูไปให้ได้นะครับผมถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดศัตรูทยอยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ปล่อยไปก่อนนะครับบางทีไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับการที่เราเข้าไปตายคืนให้ศัตรูฆ่าเราได้เนี่ยก็เหมือนเป็นการคืนโอกาสที่2ให้เขาสามารถที่จะงอกเงยขึ้นมาเพื่อสังหารเราคืนได้นั่นเองเพราะว่าในจังหวะที่เราถูกชัตดาวน์เนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามจะได้เงินจากเราไปจำนวนมากในช่วงเลทเกมนะครับพยายามสอดส่องดูทุกที่นะครับว่าเกิดประเด็นอะไรในมินิแมปหรือเปล่าเพราะว่าทีมไฟท์มีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนจะไม่ค่อยเดินกรุ๊ปกับเราสักเท่าไหร่ถ้าเราสามารถไปซ้อนเพื่อนได้ทันนะครับทีมเราก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองก็ในจังหวะที่ศัตรูพยายามโถมเข้ามานะครับเขาจะมีการป้องกันที่ต่ำลงนะครับและอยู่ผิดโพซิชันได้ง่ายเราอาศัยช่วงชิงจังหวะนั้นนะครับในการกระโดดเข้าทีมไฟท์ไปสังหารตัวที่บางๆได้เลยอีกจุดเด่นหนึ่งของซิลนะครับเป็นตัวที่สามารถไดป้อมได้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะในจังหวะที่เรากดอันติมันจะเป็นอมตะนะครับผมถึงแม้เราจะของนำมากยังไงนะครับจะฆ่าศัตรูได้สนุกมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเราปล่อยยื้อเลทไปเนี่ยก็ไม่ใช่ผลดีเสมอนะถ้ามีโอกาสที่จะดันป้อมศัตรูได้นะครับก็ควรที่จะดันเข้าไปเพื่อจบเกมให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมมาพูดถึงรูนกันบ้างดีกว่าที่ผมเอาเวกมานะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแบบถึงขีดสุดในจังหวะที่เราเก็บได้3สแต็กเนี่ยเราจำเป็นจะต้องตีศัตรูให้ได้นะครับในการที่เราตีเร็วมากขึ้นนั้นมันจะทำให้เราสามารถที่จะระเบิดสแต็กตรงนั้นได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเป็นการตัดแอนิเมชันก็เนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะเดินเกมพาเพื่อนเดินเกมมาได้จนถึงเลทเกมกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าเราจะไปเปิดที่ไหนนะครับถ้าเพื่อนตามแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเขาทำหน้าที่ได้ดีเอาจริงผมมองว่าส่วนนี้ถือว่าเป็นดวงส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมบางทีเพื่อนไม่สามารถที่จะเดินเป็นทีมกับเราได้เลยต่างคนต่างเล่นแบบเหมือนแบบเล่นกันคนละเกมก็มีถึงแม้เราจะแบกแค่ไหนนะครับถ้าเพื่อนไม่ได้เล่นด้วยไม่มาช่วยดันป้อมไม่มาช่วยทีมไฟท์เราก็แพ้ไปได้อย่างง่ายดายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับขอฝากถึงเพื่อนๆนะครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรการเลือกตำแหน่งทัพการหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามัคคีกันตั้งใจเล่นนะครับผมก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกันก็หลังจากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็กลับมาเก็บบัฟของตัวเองก่อนนะครับถ้ามีโอกาสแต่ก็แน่ๆแหละครับมันเกิดไฟท์กันตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เดินกันเป็นกลุ่มก้อนหรือโซนแบบปกติก็คอยดูนะครับว่าไฟท์เกิดขึ้นตอนไหนเราก็ไปเติมในจังหวะนั้นนะครับผม
สำหรับตัวซิลนะครับถ้าอีกทีมแบบไม่ได้ออกทรอยนะครับผมหรือไกอาที่ช่วยป้องกันเวทมนต์นะครับผมบอกเลยว่าโดนชุดเดียวเนี่ยร่วงแทบทุกตัวเลยนะครับถึงแม้เราจะเจอกับแทงนะครับแต่ถ้าเกิดแทงเนี่ยไม่ได้ออกกันเวทแล้วเหล่าแป๊บเดียวนะครับตัวแทงพวกนั้นก็ตายลงอย่างง่ายดายเลยเพราะว่าซิลดาเมจมันรุนแรงสุดๆเลยนะครับมาดูกันในช็อตสุดท้ายนะครับเราสามารถที่จะฆ่าได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับผมก็จีจีนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับตัวซิลนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่แรงข้างล่างยันแรงบนๆเลยนะครับคอนถึงกอริอัสเขาก็ยังเล่นกันได้อยู่นะถึงคอมโบมันจะทำยากไปสักหน่อยนะครับถ้าเกิดจังหวะเล่นจริงแต่ถ้าเกิดเล่นไปนานๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ชินนะครับถ้าสามารถที่จะกระโดดสแต็กแป้นเนี่ยตัวซิลก็ถือว่าเป็นตัว mobility ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมในจังหวะที่เข้าไปล้วงโอเคครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวส่วนหนึ่งนะครับที่ผมหยิบยกมาถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ